สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับติ้งกานิกาบายคุณสินการ์เด้นค่ะวันนี้ติ้งจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนหนึ่งค่ะแบบว่าชดเชยคุณผู้ชมเลยเอาแบบจุใจเลยนะคะกับที่เราไม่ได้เจอกันนานวันนี้ติ้งมาที่สวนของพี่อีทค่ะพี่อีทประทีปคำกลางค่ะเป็นนักบีดเดอร์ตัวฉกาจของประเทศไทยเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าต้นไม้ที่พี่อีทบีดกันมีอะไรขั้นตอนการบีดของพี่อีทนะคะทำอย่างไรบ้างค่ะไปค่ะเจอแล้วค่ะเจ้าของสวนวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวพี่อีทอันนี้ค่ะพี่อีทประทีปคำกลางไอพี่อีทของติ้งนี่เอง เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะครับผมพี่อีทวันนี้ขอความรู้หน่อยฉันอยากอวดอันนี้อ่ะฉันอยากให้พี่อีทเล่าถึงการผสมพันธุ์ต้นไม้ไม่ใช่พันธุ์แกจ้ะได้จ้ะ การผสมพันธุ์ของพืชต่างๆเนื่องจากว่าพี่อีทค่ะเมื่อกี้ฉันโม้ไว้เยอะว่าพี่อีทเป็นบีดเดอร์มือฉกาจของประเทศไทยครับผมนะอันนี้คือเขาได้รับถ้วยพระราชทานมากมายนะคะพี่อีทแล้วเสร็จแล้วทีนี้เราอยากเริ่มเราจะอยากเริ่มเลยในการผสมพันธุ์ต้นไม้เนี่ยพี่อีทเอาอย่างนี้เอาอันเริ่มก่อนครับพี่อีทเริ่มยังไงกับแม่พันธุ์แต่ต้องบอกทางติ้งก่อนนะว่าไอความรู้พวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในวิชาการที่ผมเรียนหรือผมไม่ได้เรียนเกี่ยวเรียนอะไรมาเรียนช่างกลเรียนช่างกลนะคะไม่ได้เรียนเกี่ยวกับต้นไม้ไม่ได้รู้เรื่องพืชศาสตร์อะไรไม่ได้เป็นทฤษฎีนะไม่ได้เรียนทางเกษตรมาโดยตรงเป็นความเข้าใจของเราพัฒนาเป็นสมการของเราและสูตรของเราเดี๋ยวก่อนพี่อีทสะสมต้นไม้มากี่ปีก็รวมๆแล้ว60แล้วแกอายุไม่ถึงหรอกโว้ยอย่างเก่งก็อันนี้ลิคลิปนี้ถ้ารู้จักต้นไม้ก็ไม่เกือบ40 ปีก็แกบอกไม่60หรอก็เกือบ40 ปีก็คือมีความสนใจต้นไม้ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ที่มาทำแบบเต็มตัวหรือชอบทำแบบเป็นอาชีพเลยประมาณ25 ปีโดยประมาณแล้วกันจำไม่ค่อยได้แล้วต้นแรกๆที่พี่อีทชอบคืออะไรคือผมไม่ได้เจาะจงว่าชอบต้นไม้อะไรแต่ผมชอบไม้ใบดีกว่าชอบไม้ใบสวยๆใช่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับพวกเป็นไม้ใบแต่ทุกวันนี้เขาเป็นเรื่องกันเข้าใจของคนทั่วไปก็คือเอรอยเนาะแต่เมื่อก่อนเนี่ยพี่อีทเคยเล่าให้เราฟังว่าพี่อีทชอบโกศลมาก่อนเริ่มคือเริ่มต้นที่เรารู้จักต้นไม้ในยุคเมื่อพศ2กว่ามันก็จะมีพวกว่านบอนสีแล้วก็โกศลหลักๆช่วงนั้นเราก็ยังเป็นเด็กๆอยู่คือพี่อีทนะเขาเริ่มมาก่อนพี่ติ้งนะคะครับเพราะว่าพี่มัวแต่อยู่ร้านขายเสื้อผ้าข้างพี่อีทนี่ก็คือจะชอบต้นไม้มานานแล้วก็จำไม่ได้ว่าเริ่มเมื่อไหร่คือหัดเลี้ยงเลยแหละจากโกศลอะไรแบบนั้นคือมันเป็นไม้ที่มันเป็นไม้ดั้งเดิมที่บ้านเรามันเลี้ยงกันอยู่ครับสมัยก่อนบ้านเราเองไม่มีความหลากหลายทางชีวภาพสปีชีส์มากมายขนาดนี้เป็นไม้ที่คนรู้จักก็ไม่กี่ชนิดก็มีพวกว่านพวกโกศลพวกบอนสีอโกนิมาดิเฟนบักเกียแล้วพี่อีทมามุมไหนถึงคือจริงๆแล้วติ้งกับพี่ติ้งกับพี่อีทเนี่ยนะคะจะรู้จักกันมาประมาณ15 ปีกว่าๆแล้ว20 ปีก็คือจากการที่ว่าเราก็ชอบต้นไม้เหมือนกันก็ไปขายต้นไม้แล้วเราก็รู้จักกันก็เลยเป็นเพื่อนกันมาครับคือไม่ค่อยมีใครคบเขาก็เลยต้องคบพี่คนเล่นต้นไม้จะบ้าๆบอๆฮะจะคุยภาษาเทพมากกว่าภาษาคนดีๆเขาไม่คบเราใช่อะไรเข้าฝันพี่อีทที่พี่อีทมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์อยากเป็นบีดเดอร์จุดหักเหของตัวเองจุดหักเหจริงๆแล้วเริ่มต้นของคนเล่นต้นไม้จากความชอบเนี่ยมันเป็นใครๆก็จะพูดแบบนี้หมดแต่จริงๆแล้วคือเราก็เป็นพ่อค้าที่ทำอาชีพต้นไม้มาก่อนด้วยความที่เราได้เดินทางไปเห็นคนนู้นคนนี้ทำแล้วเราก็เห็นงานที่เขาทำไอ้ความรู้สึกว่าการที่เราทำผสมต้นไม้อันดับแรกเลยคือกูไม่ทำหรอกเพราะว่าแม่งไม่ได้ตังค์เรื่องมากยากวุ่นวายแต่วันหนึ่งแบบนั้นเหมือนกันแต่วันหนึ่งเราทำอาชีพนี้จนถึงเรามีความรู้สึกว่าวิชาที่เราไม่ได้เรียนอยู่วิชาเดียวคือผสมต้นไม้คือได้ลองมาหมดทุกอย่างแล้วประมาณว่าทำทุกอย่างในอาชีพต้นไม้อันนี้คือเป็นท็อปสุดของ
ของอาชีพนี้แล้วค่ะคือเป็นยอดสุดในการที่แบบจะสร้างกำเนิด ใช่ กำเนิดของต้นไม้ต้น จุด ใหม่ กำเนิด ขึ้นมา แต่ว่าในจุดกำเนิดที่เราบอกว่าเป็นอันดับสุดท้ายเป็นวิชาสุดท้ายที่เราไม่ได้ทำเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเป็นตัวรีบูทให้เราเริ่มต้นใหม่ ใช่เพราะว่ามันเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด เรียนรู้ใหม่ทั้งหมดทั้งระบบเลย ทีนี้ถามว่าเราทำได้ยังไง พอเราเอาตัวเข้ามาเองในการผสมต้นไม้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าไม้ที่ถูกพัฒนาแล้วเนี่ยปัญหาของการผสมต้นไม้เนี่ยคนผสมต้นไม้ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีใครเป็นที่ยอมรับในระดับ worldwide เท่าไหร่เพราะอาจจะเป็นเรื่องของโซเชียลหรือวิธีการวางอันดับอันนี้เพื่อแบบว่าเราคุยกันเองเหมือนกับเพื่อนคุยกันเนี่ยนะคะติ้งคิดว่านักพัฒนาของเรามันมีฝีมือแต่ว่าไม่ได้ทำควบคู่กันไปกับการตลาดเกี่ยวไหมพี่อิทว่าจริงๆแล้วเกี่ยวไหมจริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วการที่ไม้ที่จะเป็นตลาดหรือคนยอมรับหรือเป็นมูลค่ากับคุณค่านะมันเป็นของคู่กันแต่ด้วยความที่เราผสมแล้วเนี่ยเราไม่ได้ถูกจัดระบบหรือแผนงานที่เราจะไปตอบคำถามที่เขาอยากรู้ว่าไม้ตัวเนี้ยผสมอันนี้กับอันเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อสร้างอะไรเพื่อให้เป็นอะไรสุดท้ายตอนจบใครได้อะไรให้เข้าใจอย่างว่าทุกคนผสมไม้ก็คือตัวตนเรานะแต่ในพื้นฐานของตัวตนเราต้องมีหลักการและพื้นฐานก่อนไอ้ระบบเนี่ยทฤษฎีที่ผมทำมาทั้งหมดเลยทั้งหลายชนิดไม้ที่ผมพัฒนาเนี่ยผมใช้ระบบกฎแห่งประทีปเลยไม่มีกฎไหนในนี้เลยเดี๋ยวประทีปพาไปดูก่อนว่าก่อนจะเกิดกฎแห่งประทีปเนี่ยเราเอาอะไรมาเป็นวัตถุดิบในการที่จะมาปรุงอาหารสูตรประทีปใช่คือหลักๆของเราวันนี้เราคุยหลักๆเรื่องแอนโทเรียมนะแต่หลักๆที่ทุกคนรู้ว่าผมผสมต้นไม้จริงๆแล้วเป็นเอรอยหลายตัวจะเป็นอะโปนิมาจะเป็นอะโลกาเชียจะเป็นดาเซนาจริงๆพี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเอรอยอย่างเดียวหรอกคือไม้ใบสวยพี่ก็ผสมหมดแหละใช่จริงๆแล้วอะไรที่มีความรู้สึกว่าเด็กสวยๆพี่ก็ชอบก็ออกสื่อป่ะเนี่ย อันนี้คือแบบว่าตอนที่พี่ได้มาจากเราอ่ะมันยังเล็กมากเลยอ่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่ไปไหนเลยพี่แบบว่าเลี้ยงได้แบบใหญ่ควายมากคือคนผสมต้นไม้เนี่ยเขาจะต้องหาวิธีที่รักษาแม่พันธุ์ไม่ให้เลี้ยงได้หลายปีเพราะเหตุผลว่าถ้าไม้มันแข็งแรงหรือสมบูรณ์เนี่ยเขาจะให้ฝักให้อะไรช่วงที่เขาติดเมล็ดเนี่ยจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องต้นไม้เสียหายเลยเขาจะทิ้งฝักทิ้งอะไรหมดเนี่ยอันนี้คือแบ็กเวลเวทตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวสปีชีส์เดิมไหมพี่อิทในความรู้สึกของผมนะด้วยความที่ไม้ต้นเนี้ยมันอยู่ในเมืองไทยเรานานมากแล้วแต่คนอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นไม้ใหม่ไม้เก่าแต่มันเป็นไม้เก่าถ้าคนเล่นต้นไม้ในยุคพี่สิทธิพรยุคคุณสิทธิพรหรือยุคปีประมาณ2020กว่าเนี่ยก็จะมี2520ขึ้นมายัน30เนี่ยก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งไม้ดอกไม้ประดับจะมีไม้ต้นนี้อยู่ในชื่อในนามว่าแบ็คเวลเวทแปลว่าต้นนี้เข้ามาในเมืองไทยน่าถึง40 ปีประมาณไม่น้อยกว่า40 ไม่น้อยกว่า40 ปีแต่ข้อดีที่เอามาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นรากฐานเข้าแห่งกฎของประทีปเนี่ยนะรากฐานเนี่ยเพราะว่าไม้มันอยู่ในเมืองไทยอายุ40 ปีแต่ว่ามาเลี้ยงในไทยได้มันมีวิวัฒนาการเราต้องคุยของเรื่องวิวัฒนาการก่อนว่าไม้สามารถปรับตัวได้แล้วอยู่ในภูมิอากาศบ้านเราทั้งกรุงเทพปริมณฑลในอากาศร้อนฝนหนาวบ้านเราคือเขาปรับตัวแล้วคือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าไม้กลุ่มอันเทเรียมเนี่ยมันไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นที่เกิดในแถบเอเชียนะคะมันเป็นไม้ที่มันมาจากอีกฝั่งหนึ่งของโลกเนอะซึ่งพี่ติ้งจะบอกอยู่ตลอดเวลาซึ่งสภาพภูมิอากาศมันก็คล้ายแต่ไม่เหมือนครับยังไงก็จะมีความไม่เหมือนนะคะนักผสมพันธุ์ถ้าจะพัฒนาไม้ที่ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะคุณจะต้องนำไม้เหล่านั้นนะมาปรับตัวในศาสตร์ในหลักการของผมคือการปรับตัวเพื่อวิวัฒนาการให้เป็นลูกผสมของเราเป็น F1 ของเราวิวัฒนาการที่พี่พูดถึงเนี่ยมันหมายถึงการอยู่ได้จริงในสภาวะอากาศที่เราจะต้องปรับตัวของเขาในประเทศไทยนะคะอันนี้คือวิวัฒนาการที่พี่อีจะพูดถึงอันนี้แหละซึ่งมันก็จะพี่อีก็จะคัดเลือกในลักษณะเด่นในลักษณะของความแข็งแรงอันนี้ไม้ทุกตัวเนี่ยอยู่ในคอนเซ็ปต์ผมจะไม่บอกว่าใครต้องการผสมไม้มาเป็นอะไรทุกคนจะมีตัวตนของเราเองหมด
มีความเป็นตัวตนมีความฝันมีความอยากให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือทุกคนจะมีความฝันหมด คือการผสมไม้เนี่ยคือจินต มัน นา สา การ มารถคิดได้หมดทุกอย่าง ใช่แต่เราต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงก่อน คือนำไม้พวกนั้นมาปรับตัวมันเพื่อให้เกิดการพัฒนาตัวเอง คือสเต็ปของผมเนี่ยมีไม้อยู่ไม่กี่ต้นที่เห็นอยู่ แต่จริงๆแล้วผมนำไม้เข้ามาสะสมอะเกี่ยวกับการผสมเนี่ยเป็น10-20 ชนิดนะแต่ชนิดนี้มีข้อด้อยแล้วเราก็คัดออกไปเราเหลือแต่ยอดขุนพลของเราไว้แล้วก็ผสมเข้าหากัน อันนี้เราคุยถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะ มีอะไรอีกที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ คือหลักๆของผมก็คือ ใช้งาน แบ็คเวลเวตเนี่ยมีข้อดีของคือมันดำมันดำก้านดำหลังดำใบดำแต่ที่ผมมีความรู้สึกว่าไม้ต้นนี้อาจจะเป็นสปีชีส์แท้ เพราะว่าข้อมูลลึกๆเนี่ยอาจจะไม่มีใครรู้ แต่ผมได้ดูรากแล้ว คือคนยังไม่รู้อีกข้อหนึ่งหลักของการผสมไม้นะคือการที่เราจะแยกจีนัทของไม้น่ะมันมีศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เราสามารถไปแยกมันได้คือรากมันเราต้องไปเช็ครากมันด้วยว่ารากมันเป็นลักษณะ ฉันก็ต้องขุดรากมันออกมาดู ใช่คืออย่างผมผสมมะโกเนี่ยดอกนี่เหมือนกันทุกอย่างหอมเหมือนกันทุกอย่างกลิ่นเกินกาบดอกอะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่เขาแยกจีนัทที่ นี่ ระ แก บบ ดมมันกระทั่งกลิ่นมันเลยเหรอ ใช่ เหรอ มันหอมอ่ะแล้วเช้าหอมใครอ่ะหอมดอกไม้ดีกว่าเอาอย่างนั้นแล้วก็รากแต่ละสปี แล้วรากนี่แกเอามาดมได้ปะ ดมก็กลิ่นเดียวกันแต่ดอกในคนละกลิ่น อันนี้พูดจริงๆนะคะไม่ได้แบบนั้นเพราะว่าคนที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาจะมันกระทั่งใบไม้เขายังเอาเวลา มาดมเพื่อวิเคราะห์ เพื่ อวิเคราะห์ว่าไอเนี่ยมันอยู่ในจีนัทเดียวกันไหม เดี๋ยวเวลาเขารับสมัครอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาพี่ไปสมัคร ได้ ตรวจนี่ยาเสพติดที่สนามบินอ่ะ นั่นมันหมาแล้ว มึงเล่นก็กูหมดมุกเลย เอ้า ไม่รู้ว่าฉันเห็นแกดมเก่งไง คือเราต้องใช้ความรู้สึกของเราในการผสมไม้เราต้องรู้สึกแบบว่า เราต้องหาข้อรายละเอียดปลีกย่อยของเล็กๆน้อยๆของเขาให้ครบถ้วนทุกอย่างทุกอนูนะเราพอเราแยกได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมีความชำนาญว่าเราสามารถรู้แล้วว่าไอจีนัทเนี้ยมันผสมกับจีนัทเนี้ยมันเข้ากันหากันปุ๊บเนี่ยลูกมันจะไม่อินบีดคือหมันแน่นอนเราถึงคอร์สกันในเบสของที่ในหลักของที่ผมเก็บแม่พันธุ์ไว้ประมาณ4-5 ชนิดเนี่ยก็หนึ่งในนั้นก็คือมีแบ็คเวลเวตเกรนแมมบ้าก รีนแมมบ้านะฮะแล้วก็ฮอปมันนีไอที่มันเป็นไม้ดั้งเดิมในบ้านเราเลยอยากจะบอกแนะนำคนอื่นว่าทุกคนที่มองไม้ใบทั้งหมดเนี่ยชอบมองที่สิ่งที่เห็นก่อน แต่หลักการจริงๆคือมองในสิ่งที่ไม่เห็น เห็นก็คือหน้าใบคือมันมองง่ายอะค่ะสิ่งที่เห็นก็คือหน้าใบแล้วว่าแต่ถ้าเราจะเป็นนักผสมพันธุ์หรือเป็นคอลเลกเตอร์เราต้องดูสิ่งที่ไม่เห็นกันดับแรกก็คือก้านก่อนคือก้านในกลมไล่มาก็คือหูใบจมูกร่องใบร่องใบอย่างเงี้ยร่องจมูกหูเนี่ยนะลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนรีเกลมากกว่าก็เป็นน่าจะเป็นไฮบริดมาต้นนี้นะแต่ก็มาอยู่เมืองไทยนานแล้วแต่ว่ามาพัฒนาต่อไม้ได้เพราะว่ามันเป็นไม้ใบใหญ่แล้วไอ้พวกนี้มันไม่ไหม้ด้วยนะไม่ไหม้ครับไม่ไหม้เราต้องเลือกคุณลักษณะสำคัญของไม้แต่ละชนิดคือเจตนาที่ผมพัฒนาแอนโทเรียมทั้งหมดเลยเนี่ยคือผมต้องการไม้4ชนิดมารวมอยู่ใน1ต้นมีฮอปมานีไอฮอปมานีไอเนี่ยข้อลักษณะเด่นของมันก็คือเชฟต้นที่มันเป็นก้านองศาถูกต้องลักษณะดีของเขาเรามองหาลักษณะดีลักษณะเด่นของเขาใช่เพื่อมาให้มันมาอยู่รวมกันในต้นอันนี้คือคอนเซปต์ที่เราอยากจะทำนะอยากจะตั้งก่อนแต่สิ่งที่เราจะพัฒนาได้เป็นจริงไหมเนี่ยคุณจะต้องใช้เวลาความเพียรความพยายามไม่เป็นไรหรอกเราเพิ่งจะเบญจเพศพี่อีกก็มีความรู้สึกว่าเราพัฒนาเหมือนกับเรา14 ครั้งจริงไหมอันนี้อีก1ต้นที่พี่อีก็เก็บไว้เป็นสำหรับเป็นสารตั้งต้นเหมือนกันใช่เพราะว่าคือ Age of Space เนาะใช่คือนี่คือ Age of Space ครับคือที่เอา Age of Space เป็นสารตั้งต้นในเบสหนึ่งก็เพราะว่าเป็นไม้ที่ให้โครงสร้างดำและ Age of Space จริงๆไม้ Age of Space จริงเป็นไฮบริดอยู่แล้วซึ่งมีความซ้อนในไม้อยู่ 2-3 ตัวของเขาอะนะมีทั้งฮอปมานีไอมีทั้งอะไรเดลิสวะเดซเซลลารี่ซึ่งเอทออฟสเปซเนี่ยมีเลือดของพวกนี้อยู่แต่ความให้ของดำเนี่ยเวลาผิวใบมันก็สวยด้วยเพราะผิวใบเวลาเป็นไฮบริดเนี่ยมันจะมีความเป็นเท็กเจอร์ของหน้าใบเดี๋ยวจะคุยเรื่องให้มึงทำเท็กเจอร์เพื่ออะไรเพราะเหตุผลว่าไม้เราอ่ะจินตนาการคอนเซปต์เราต้องการสร้างไม้ใบใหญ่ก้านใหญ่แข็งแรงใบไม่บิดฉีกง่ายไม่เสียรูปทรง
ให้เขาดูได้เนี่ยนี่คือลูกอันนี้คือลูกกรีนแมมบ้าผสมฮอปมันนีไอเห็นไหมฮะหูยังเป็นกรีนแมมบ้าแต่ว่าเท็กเจอร์หน้าใบเป็นฮอปมันนีไอแล้ว เชฟก้านก็ไม่เหมือนแล้วพี่อีท ใช่ เชฟก้านมันเป็นฮอปมานีไอแล้วนะ ใช่ เพราะว่าแรงกระชับขึ้น เราต้องพัฒนาแล้วหาข้อยินเด่นของแต่ละต้นที่เป็นไฮบริดที่เราผสมอันแรกแต่เรายังไม่ตั้งเป็น F1 นะฮะเพราะว่าเป็นสารตั้งต้นที่เราจะเข้าในคอนเซปต์เราเดี๋ยวจะพูดเป็นซับซ้อนไปก็คือว่าอันเนี้ยเราต้องเตรียมแม่พันธุ์ไว้อะไรบ้าง เพื่อจะทำอะไรบ้างอย่างที่ผมบอกว่าไม้เวลาเราดูในสิ่งที่เรามองไม่เห็นอันดับหนึ่งคือก้านเพราะฉะนั้นก้านเนี่ยเราต้องไปปรับโครงสร้างให้มันแข็งแรงและได้เชฟที่ถูกต้องก่อนส่วนแล้วก็ค่อยมาปรับที่หูใบตัวนี้แล้วก็ค่อยมาปรับที่เท็กเจอร์หน้าใบอันนี้ก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง คือมันบ้าเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้ความ ฟอร์มที่มันต่างกันอีก ก็อันนั้นได้ ผิวใบก็ไม่เหมือนกันนะพี่อีท ไม่เหมือนครับแต่ละต้นเนี่ยไม้ที่เราพัฒนาหรือเราคัดเนี่ยเราต้องการคอนเซปต์แต่ละต้นเนาะให้เป็นยีนเด่นแล้วค่อยมากลับคอร์สครับกลับอีกทีหนึ่งคือไม้ต้นหนึ่งผสม1 ครั้งที่ยังไม่ได้รับ F1 เนี่ยคือพวกนี้คือ2 ปีกว่าหมดนะไม่ใช่เมื่อวานนะ ฉันต้องเอาเสื้อผ้ามานอนบ้านแกแล้ว ก็คุยกันคืน2 คืนถึงจะรู้เรื่องนี่อันนี้ก็ได้ความเป็นพาพิวกับกินแมมบ้าเนาะอันนี้ผสมมาแล้วอันนี้ผสมแล้วนี่เป็นลูกผสมผมทั้งนั้นแหละครับเห็นไหมมีความเรียบมีความเป็นเชฟใบที่ถูกต้องมีความเท็กเจอร์หน้าใบของผ้าพิวยังมีตรงนู้นอีกแกคุยแต่ตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้หรอกคือบอกคอนเซ็ปต์ก่อนว่ามันมีหลากหลายทีนี้จะเจตนาเราต้องการทำให้ไม้เป็นโครงสร้างการเพาะเมล็ดหรือการผสมแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะออกลักษณะเด่นเราก็ต้องเก็บไปเป็นคอลเลกชันเราก่อนทีนี้เราจินตนาการจะใส่อะไรนั่นคือเจน1ก็คือ F1 นั่นแหละอันนี้คือสารตั้งต้นทั้งหมดให้เขาดูเข้าใจว่าการพัฒนาไม้แต่ละครั้งเราต้องคิดว่าเราจะสร้างอะไรก่อนคือมันก็เหมือนกับการปรุงอาหารที่พี่ก็จะคัดสรรวัตถุดิบที่ว่ามันมีวัตถุประสงค์ในการที่เราจะปรุงเป็นรสไหนอะไรออกมายังไงใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอามารวบรวมแล้วก็เอามาทำเป็นกับข้าวแบบนั้นได้และการทำงานแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่คิดว่าเป็นไม่ปกตินะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราคุยกับใครไม่ได้เลย เพราะว่าคนจะไม่เข้าความรู้สึกของเราเมื่อคนบ้าคุยคนเดียวต้นไม้เนี่ยผมคุยกับมันแทบทุกต้นนะว่าแล้วกูบ้องบ้ากูก็คุยกูก็สร้างในสิ่งที่กูอยากให้มันเป็น มันมีหลายอย่างที่เราทำแล้วเราสำเร็จจากกฎของเรานี่แหละจากความคิดของเราทฤษฎีของเรานะให้เห็นภาพไปแล้วนะหลายชนิดที่พัฒนาไปได้แล้วนะแต่เหลือไอ้หน้าบัวเนี่ยผมพูดได้เลยแม่งยากมากเพราะว่าไม้หนึ่งมันต้นเล็กเราต้องเลี้ยงคัดกว่าเราจะเห็นฟอร์มเขาใช่กว่าเราจะเห็นฟอร์มเขาที่จะคัดออกมาได้อะค่ะต้องใช้เวลามันเป็นความท้าทายที่คิดว่าคนไทยเป็นเรื่องแปลกใหม่ของคนไทยคือถ้าหากว่าเราเห็นแบบว่าลูกเจี๊ยบจิ๋วๆแล้วเราจะตัดสินว่าแบบว่ามันจะสวยแน่ๆอย่างเงี้ยมันเห็นไม่ได้แน่นอนไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องไซส์แบบว่าสูงเป็นฟุตไปแล้วยังกว่าจะเป็นคนสวยเนี่ยตอนเล็กๆดูออกเหรอก็สวยตั้งแต่เด็กนะไม่จริงป่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูไอเวอร์ชั่นที่คอนเซปต์เตรียมไว้นะเอาละค่ะข้อมูลที่พี่อีทให้เรามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่ว่าคงจะทำ EP เดียวก็จะไม่พอเนอะเดี๋ยวพี่ติ้งซอยไปหลายๆ EP ค่ะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามอีกเยอะแยะมากมายกับสวนพี่อีทนะคะประทิปคำกลางค่ะผู้ชายที่น่าสนใจมากๆสำหรับพี่ติ้งในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใน EP ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ